ฟังธรรมพุทธบริษัทมาจากหมู่สัตว์ผู้มีทุกข์หมู่สัตว์มาจากวัฏฏะมาจากกฎของกรรมของใครของมันได้เกิดมาเป็นคนเมื่อเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์แล้วนี่ก็ยังมีทุกข์อยู่ในธรรมชาติของจิตมนุษย์ด้วยกรรมของตัวเองก็เราโชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มาอยู่ใกล้พุทธศาสนาได้มีครูบาอาจารย์พ่อแม่ได้นำหลักธรรมหลักศาสนามาบอกมาเล่ามาสอนมาสั่งอบรมเราให้เราเข้าใจว่าคุณของพระรัตนตรัยมีอย่างไรบ้างทำให้เราเข้าใจให้เราทราบซึ้งในพระธรรมคำสอนที่มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นตัวรัตนะผู้ปฏิบัติตามก็ถือว่าผู้เข้าถึงธรรมแล้วเขาก็ได้เข้าถึงความหลุดพ้นทุกข์ของเขาไปได้ผู้เขาถึงธรรมหลุดพ้นทุกข์ไปได้เขาใช้สัจจะความเพียรขันติศรัทธาปัญญาเขาช่วยตัวเขาโดยอาศัยธรรมะเราเข้าใจธรรมะแบบนี้เราก็มาเริ่มใส่ในพระธรรมเริ่มใส่ในคำสอนของครูบาอาจารย์พ่อแม่เพิ่งเป็นหลักธรรมในพุทธศาสนาแล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติด้วยกำลังของตัวเองเช่นเดียวกันเรื่องศาสนานี่ไม่เรื่องกำลังใครกำลังบันเหมือนกันเพราะเราเนี่ยมีกำลังไม่เท่ากันเรียกว่ามีบุญไม่เท่ากันวิวาสนาไม่เท่ากันเพราะแต่ละคนเนี่ยมาจากที่ไม่ต่างกันคือมาจากกรรมไหนกรรมของใครของมันที่ทำเอาไว้เรื่องกรรมเนี่ยเรื่องกรรมเรื่องมโนกรรมเรื่องจิตเนี่ยเรื่องกรรมเป็นตัววัฏฏะเนี่ยเรื่องตัวเรายังมีโลภะครอบงำโมหะครอบงำมีกิเลสตัณหาครอบงำเป็นอัตตาตัวกูของกูเนี่ยมันเป็นเรื่องกรรมของเรากรรมของเราเนี่ยมาเริ่มใส่พุทธศาสนาร่วมกันเพื่อหวังจะเอาหลักธรรมนั้นมาเป็นที่พึ่งของตนเองโดยการใช้หลักธรรมมาเป็นข้อปฏิบัติเวลาปฏิบัติเนี่ยมันก็เรื่องของศรัทธาใครศรัทธามันปัญญาใครปัญญามันทิฏฐิใครทิฏฐิมันด้วยเหตุผลที่อยู่กับผู้ปฏิบัตินั่นแหละมันก็เหตุผลกับเหตุผลมันว่าเราจะเข้าใจธรรมะที่เราปฏิบัติเนี่ยให้เราได้ดีเนี่ยดีที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยที่เรารู้เองเห็นเองด้วยข้อธรรมที่เราได้ปฏิบัตินั่นน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับจิตนั้นเรื่องจิตนี่เรื่องจิตหนักจิตเบาจิตละเอียดจิตหยาบจิตบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ไอ้นี่ไม่มีใครรู้เรารู้ของเราต้องรู้เรื่องภาวะธรรมเราเรื่องจิตหนักจิตละเอียดจิตหนักเนี่ยมันจิตขันธ์ห้าจิตเนี่ยจิตหนักเป็นจิตขันธ์ห้าจิตที่เบาขึ้นก็จิตบุญจิตกุศลจิตหนักมันจิตโลภจิตโกรธจิตหลงจิตอัตตาเนี่ยมันจิตขันธ์ห้าจิตโลภจิตหลงจิตอัตตาจิตที่มันเบาขึ้นเพราะจิตนั้นเป็นจิตบุญจิตกุศลจิตบุญจิตกุศลจนเป็นจิตสติสมาธิจิตฌานถึงจิตญาณจิตตอนนี้จะเป็นจิตเบามันจะรู้สึกจิตใจเราดีขึ้นเพราะจิตมันเบาจิตหนักจิตเบาจิตละเอียดจิตหยาบเนี่ยมันก็เรื่องจิตเรานั้นคนที่เข้าใจตนเนี่ยเขาจะมองตนตรงนี้กันว่าจิตเราเบาหรือยังจิตเราละเอียดหรือยังจิตเราหยาบหรือเปล่าจิตเราดีหรือยังเขาไม่เอาธรรมมาอวดดีถือดีหรอกไม่มีประโยชน์แต่ธรรมต้องเอานำมาเป็นข้อปฏิบัติเราต้องเคารพในธรรมเราต้องกราบไหว้พระธรรมเราสวดมนต์ไหว้พระประสรรเสริญพระธรรมพระองค์ทรงตรัสไว้ให้เราเข้าใจว่าพระธรรมพระองค์ทรงตรัสไว้เนี่ยเขาสาธยายกันแบบนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตนี่พุทธังสรณังคัจฉามินี่อิติปิโสภะคะวาโสสวากขาโตสุปฏิปันโนนี่พุทโธเมนะโถธัมโมเมนะสังโฆเมนะโถนี่แล้วก็สอนให้เราได้เจริญเมตตาจะภิกขเวเจโตมุตติยานี่แล้วก็ใส่อานุภาพของพระรัตนตรัยที่พระองค์ทรงชนะมาแล้วพระหงสหัสนี่มหาการิโกนี่พระวตุสัพนี่แล้วก็ให้พรตัวเองให้พรกุศลสัพพีติโยนี่มันก็เป็นเหตุผลที่เราสาธยายธรรมเพื่อสอนใจเราให้ใจเราเบาให้ใจเราว่างให้ใจเราบริสุทธิ์หลักธรรมทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กำลังของผู้ปฏิบัติศรัทธาเราใช้เป็นเราใช้ศรัทธาเป็นศรัทธาเนี่ยมันตัวสำคัญมากศรัทธาปัญญาเราทิฏฐิเราตัวสำคัญมากเลยเราเอาธรรมมาเริ่มใส่เนี่ยเริ่มใส่ธรรมเพื่ออะไรเพื่อให้จิตเราเบาให้จิตเราละเอียดให้จิตเราสะอาดให้จิตเราลุ่มลึกนั้นตัวกำลังศรัทธานี่แหละของคนนั้นนี่แหละจะทำให้จิตเขาประเสริฐหรือไม่ประเสริฐอยู่ที่ศรัทธาคนปัญญาคนทิฏฐิของคนนั้นจะทำตัวเองดีได้ก็ต้องศรัทธาตัวเองศรัทธาสาธุปฏิกิทาศรัทธาตั้งมั่นนำสุขมาให้ศรัทธาจึงเป็นจิตที่สำคัญมากศรัทธาเป็นกุศลจิตอกุศลจิตมาจากปัญญาและทิฏฐิของคนนั้นไอ้เนี่ยตัวศรัทธาปัญญาทิฏฐินี่แหละมันจะเป็นตัวทิฏฐิวิบัติหรือว่าศีลวิบัติปัญญาวิบัติญาณวิบัติหรือว่าศรัทธาวิปราชมันก็อยู่ที่จิตดวงนี้นั้นถ้าจิตนี้เนี่ยมันหนักอยู่แล้วไปเพิ่มหนักเข้าไปอีกเนี่ย
เรียกว่าจิตมันมีโลภะในจิตมันอยู่แล้วเนี่ยมันมีความยินดียินร้ายในจิตอยู่แล้วเป็นอัตตาเนี่ยมันเป็นตัวกูอยู่แล้วเนี่ยเราไปเลื่อมใสพุทธศาสนาไปเอาพุทธธรรมประสงค์มานับถือปฏิบัติมันหนักมากขึ้นไอ้นี่มันผิดละมันหนักมากขึ้นมันมีอัตตามากขึ้นมันมีทิฏฐิตัณหามานะเป็นอัตตามากขึ้นมันอวดตัวอวดตนมากขึ้นจิตอันนี้ไม่ละเอียด ถ้าจิตที่มันยังเป็นอัตตาเยอะๆเนี่ยมีธรรมมีวินัยมีศาสนาอัตตามากขึ้นเนี่ยบุคคลเนี่ยไม่เข้าใจปฏิบัติธรรมแล้วล่ะถ้าอัตตามันมากขึ้นตัวตนมันมากขึ้นเป็นอวดตัวอวดตนมากขึ้นเป็นอัตตามากขึ้นเนี่ยเป็นตัวของกูถือดีอวดดีนะไอ้จิตเราเนี่ยมันไม่ใช่เบามันจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจิตหนักคือจิตบาปจิตเบาคือจิตบุญนะจิตละเอียดคือจิตบุญนะจิตหยาบคือจิตละบาปนะจิตผ่องแผ้วจิตผ่องใสเนี่ยก็เป็นจิตบุญเนี่ยไอ้จิตคุมอซ้อมหมองก็เป็นจิตบาปนะมันรู้สึกอยู่ในจิตเรานะเราพูดเรื่องจิตแล้วทุกคนก็มีจิตจำคิดได้รู้สึกตัวเราถ้าตัวเรามันมีความรู้สึกมันเบาจิตมันเบาจิตเบาคือจิตสุขจิตไม่ทุกข์หรอกมันอยู่ในสุขของธรรมชาติของมันได้จิตตังกุตังสุขาวหังจิตฝึกได้นำสุขมาให้ถ้าจิตเราเนี่ยอบรมดีแล้วด้วยศรัทธาปัญญาทิฏฐิเราเนี่ยเขาเรียกอบรมจิตเลยนะจิตเนี่ยคือใจนะถ้าเราอบรมเป็นเนี่ยอบรมมันเป็นเนี่ยอบรมจิตเราด้วยตัวเราเนี่ยใช้ทิฏฐิเราอบรมทิฏฐิเราใช้ปัญญาเราอบรมปัญญาเราใช้ศรัทธาเราอบรมปัญญาศรัทธาเราใช้สัมมาทิฏฐิเราอบรมจิตเราได้อาศัยธรรมไอ้เนี่ยมันซับซ้อนมากนะธรรมะเนี่ยเป็นด้วยจิตเราเบาจิตเราหนักนะจิตเราละเอียดจิตเราหยาบนะจิตเราบริสุทธิ์มาบริสุทธิ์นะจิตเราดีจิตเราชั่วนะเรื่องจิตในใจเราเนี่ยเป็นเรื่องหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปัญญาเราศรัทธาเราทิฏฐิเราที่ทำให้เราบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็อยู่ในกำลังของบารมีของคนคนนั้นไอ้เรื่องบารมีเนี่ยมันก็พูดเรื่องของใครของมันใครจะทำบารมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนมาทุกคนก็ทำมาเท่านั้นแหละถ้าไม่ทำมาก็ไม่เจอพุทธธรรมประสงค์หรอกต้องมีบุญเก่ามาเท่านั้นแหละญาติโยมที่มาเริ่มใส่พุทธศาสนาก็มีบุญเก่าท่านแหละแต่เมื่อเราเจอแล้วเนี่ยเราเจอพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยเราจะอาศัยพระรัตนตรัยเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ดีแต่มันขึ้นอยู่กับบารมีคนอีกชั้นหนึ่งนะเหมือนคนเรามาเจอแผ่นดินไทยเนี่ยบางทีคนไทยยังจนกอกแกกอยู่เลยบางทีเป็นคนไทยเมื่อกันนะโรคเพียบแล้วโรคภัยไข้เจ็บเพียบไปเกิดเป็นคนที่ทุกข์เจอแผ่นดินนั่นนะโรคเพียบเลยจนก็ยังจนอยู่ยังลำบากทุกข์ยากอยู่ไอ้นี่เหมือนกันนั่นแหละเจอพุทธศาสนาเนี่ยมาเรามาเจอแผ่นดินเราเนี่ยมันก็ยังมีความทุกข์อยู่ในธรรมชาติชีวิตที่เกิดมาเป็นคนเจอแผ่นดินไทยมาเจอพุทธศาสนาจิตเราก็จิตเรากรรมเราก็กรรมเราถึงจะเจอดียังไงถ้าเราปฏิบัติตัวไม่ดีใช้เหตุใช้ผลไม่พอมิจฉาทิฏฐิอยู่ในจิตเรามันก็เหมือนก็ไม่มีแผ่นดินช่วยเราเลยอ่ะเพราะเราไม่ได้ช่วยตัวเรานั้นในสัจธรรมเหล่านี้บางทีเราต้องเทียบต้องเคลียงมาเปรียบเทียบเพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติสัจธรรมเท่านั้นเองนั้นเรามาเจอพุทธศาสนาเนี่ยบางทีก็มองเหมือนคนไทยมาเจอแผ่นดินไทยพอมาเจอแผ่นดินไทยคนไทยก็ยังจนคนไทยจนไม่พอมันพากันจนทั่วๆแล้วเจ๊งจนด้วยเจ๊งเลยเดือดร้อนหมดเลยนี่พวกเรายังไม่ฉลาดไงศาสนามันก็กระจายไปทั่วประเทศทั่วโลกทั่วทวีปนี่จากทวีปเอเชียจากโน่นอินเดียมาทั่วมา 2,000 กว่าปีก็กระจายไปทั่วนี่จะไปยุโรปแล้วคนไทยคิดว่าโอ้ศาสนาของเรามันไม่ใช่ศาสนาของเราหรอกมันอยู่ที่เราอาศัยศาสนาทุกคนเนี่ยสัตว์โลกทั้งหมดเนี่ยต้องอาศัยศาสนามันอยู่ที่ว่าเราอาศัยศาสนาเนี่ยเราอยู่สบายจริงหรือยังเพราะคนไทยอาศัยแผ่นดินไทยมีกินหรือยังมีใช้หรือยังสุขสบายไหมไม่เดือดร้อนเลยไหมมันก็อยู่ที่ว่าเรามีแผ่นดินอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีแผ่นดินอยู่เพื่อให้เราเนี่ยอยู่สุขเพราะอาศัยแผ่นดินเนี่ยมันอยู่ที่คนคนนั้นรู้ทำมาให้กินมีสติปัญญาไหมมันอยู่ที่คนคนนั้นด้วยไม่อยู่ที่แผ่นดินศาสนามันก็เหมือนแผ่นดินถ้าคนเรายังไม่เข้าใจแผ่นดินและยังไม่รู้จักในแผ่นดินนี้อยู่บนแผ่นดินอยู่บนแผ่นดินแผ่นดินให้อะไรเราเยอะแยะแผ่นดินมีน้ำแผ่นดินคือพ่อคือแม่แผ่นดินคือคุณให้อะไรเราเยอะแยะแต่เราขี้เกียจเราเซ่อเราโง่เราหมดแต่กินหมดแต่เล่นหมดแต่เที่ยวมันจะรวยได้ยังไงเราหมดแต่สนุกสนานในกามของตัวเองเกิดมามีดอกไม้ให้ดูมีผลไม้ให้กินมีข้าวปลาอาหารมีลมไม้เราหมดแต่เพลิดเพลินในกินเที่ยวเล่นเฮฮาไม่มาศึกษาธรรมชาติของความขุ่นมัวสมองตัวเองหรือผ่องแผ้วของตัวเองหนักเบาของตัวเองบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ของตัวเองละเอียดไม่ละเอียดหยาบของตัวเองในธรรมชาติจิตตนเนี่ยเราก็หมดแต่เพลินอยู่ในกามของโลกนี้เนี่ยเขาเรียกวิบัติ
ทำไมมัวแต่กินไม่รู้จักรักษามัวแต่เก็บรู้จักทำมันรู้จักหามันรู้จักพิจารณาให้มันถูกแล้วก็จนกอกแกกเหมือนเดิมอ่ะไม่ใช่คนเราจะมาเจอพุทธศาสนาแล้วเนี่ยมันจะโชคดีเสมอไปดีมันโชคร้ายมันดีไม่ได้อะไรเลยถึงจะกราบพระไหว้พระทุกวันไม่ใช่จะได้บุญเสมอไปเมื่อเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่คนเราอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วมันจะรวยเสมอไปบางทีอยู่แล้วทุกข์จนตายเลยตั้งแต่เกิดจนตายเลยโชคดีคือมันไม่มีโชคนะทำไมก็มาทุกข์มันดีที่ไหนมันทุกข์ได้ยังไงมีแผ่นดินไทยก็เพราะคนมันเซ่ออยู่ไงทำไม่เป็นคิดไม่เป็นเนี่ยก็เหตุผลเดียวกันนั่นแหละนั่นเรื่องศาสนาไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะจำเอาไว้นะไอเราหลงดีใจว่าศาสนาพุทธตอนนี้หนดไปนู่นไปอยู่โน่นตอนนี้ไปนี่รัสเซียแล้วมันยังไงก็ต้องไปกฎของธรรมชาติมันต้องไปทุกคนจะมีแผ่นดินอยู่แผ่นดินเนี่ยมันคือแผ่นดินถ้าแผ่นดินมันครบรอบมาไหลแล้วถ้าไปทั่วแล้วแผ่นดินมันจะยุบตัวนะแผ่นดินเนี่ยมันจะยุบตัวนะเพราะในแผ่นดินเนี่ยมันเหลวนะแผ่นดินเนี่ยมันเหลวนะมันเหลวนะแล้วร้อนเนี่ยนะแผ่นดินเนี่ยข้างในมันอ่ะมันเหลวมันร้อนนะมันแข็งแต่มันก็เหลวก็ร้อนนะมันร้อนจนเหลวนะมันจะเหลวจนเป็นความร้อนไปเลยนั้นธรรมชาติธรรมเนี่ยมันเป็นทั้งคุณทั้งโทษจริงๆธรรมมันเป็นคุณเป็นโทษเป็นธรรมชาติที่เรารู้จักอาศัยสิ่งนี้เพื่อให้เราได้สิ่งนี้หรือเปล่าเราอาศัยพุทธศาสนาเพื่อให้เราได้ดีเราอาศัยศาสนาเพื่อเราได้ดีเหมือนเอาศัยเป็นดินอาศัยโลกนี้เราได้ดีแต่โลกนี้มันร้อนนะเอาละเป็นเหตุผลจะทำถึงเวลาแล้วเรื่องจิตหนักจิตเบาจิตเบาเนี่ยมันจิตบุญนะจิตเบาจิตเราไม่มีโลภะหนักอยู่ในจิตไม่มีราคะหนักจิตมันก็เบามันจิตเด็กไม่มีราคะโมหะโทสะจิตนี่มันก็จิตบริสุทธิ์นะจิตเนี่ยมันเป็นจิตที่มันบริสุทธิ์เพราะจิตมันเบาจิตมันไม่โลภไม่หลงไอ้เราเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ยมันจิตมันหนักขึ้นเพราะเกิดมารู้มากรู้ตารู้หูรู้ตารู้ใจรู้เนี่ยพอรู้ไปก็โลภหลงเกิดขึ้นที่ใจรู้รสกลิ่นเสียงลาภยศสรรเสริญเราเกิดมาเนี่ยเขาจึงไม่ให้มาหลงลูกตาถ้าเอาใจเราเนี่ยไปมีศรัทธามีปัญญาเข้าใจธรรมถ้าไม่เข้าใจธรรมมาหลงลูกตาหลงรูหูหลงชอบหลงยินดีในการกระทำจิตมันก็เศร้าหมองจิตมันก็หนักโลภหลงก็เกิดขึ้นกิเลสก็ตามมาจิตก็ไม่มีคุณแล้วมีแต่โทษในจิตแล้วเขาจึงอาศัยหลักธรรมเนี่ยเป็นหลักปัญญาคนนั้นไม่ใช่ลูกตาอย่างเดียวหลักปัญญาหลักทิฏฐิคือหลักใจคนนั้นหลักกรรมของคนนั้นไม่ใช่หลักชีวิตของคนที่เกิดมาจากการรู้ของใช้สัญญาวิญญาณสังขารขันเหล่านี้เดี๋ยวจิตมันหนักก็ต้องรู้ว่าจิตหนักจิตเบามันเป็นอย่างไรจิตหนักจิตเบาจิตขุ่นมัวเศร้าหมองจิตใสสะอาดจิตละเอียดจิตหยาบมันก็เป็นเหตุผลของจิตคนนั้นเรื่องจิตนิพพานจิตหมดกิเลสเนี่ยนะมันจิตบริสุทธิ์มันจิตเบาจิตละเอียดไอ้จิตนี่มันจิตใครจิตมันไอ้จิตนี่เป็นบารมีของคนนั้นนะไอ้เรื่องบุญของคนดีของคนเนี่ยมาอวดไม่ได้หรอกไม่ใช่คนเราจะมานั่งกินอย่างนี้อยู่อย่างนี้เหมือนคนที่มีกินเนี่ยเขากินดีอยู่ดีสุดท้ายมันก็ไปตายเหมือนกับคนที่มันไม่กินดีอยู่ดีมันก็เหมือนกันพอตายไปตามกรรมมันก็สัจธรรมนี่เอามานั่งคิดซะเรื่องจิตเราเนี่ยเรื่องสมมติเรื่องสัจธรรมเรื่องมนุษย์ปรุงแต่งอวดตัวอวดตนกันเนี่ยเราอย่าเกิดมาเพื่อหลงตนอวดตนเราไม่ได้ทำดีของเราให้จิตเราเบาก็เอาไปละเราทำซะทำบุญซะให้บุญมันเกิดกับจิตเราให้ทานรักษาศีลภาวนาให้จิตเราได้บุญได้กุศลด้วยศรัทธาปัญญาและทิฏฐิเราจิตเราเบาได้ก็ถือเป็นวาสนาของเราจิตขุ่นมัวเศร้าหมองจิตสะอาดผ่องใสจิตเบาจิตหนักจิตละเอียดจิตหยาบจิตที่เป็นกุศลน่ะจิตเรานะจิตกุศลเนี่ยมันจิตรู้สึกนะจิตมันรู้สึกนะจิตเราเป็นตัวจำคิดนึกรู้สึกเป็นตัวกูนะจิตด่าจิตกูนะถ้าจิตกูเบาจริงสะอาดจริงบริสุทธิ์จริงจิตนี้จะรู้สึกมันมีคุณธรรมในจิตนะไม่มีอะไรในจิตมีแต่คุณธรรมนะถ้าจิตยิ่งสะอาดมากบริสุทธิ์มากยังมีคุณธรรมในจิตเยอะมากไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีธรรมะธรรมโมมีแต่คุณธรรมในจิตเพราะจิตมันเบาจิตเบามันมีศีลในจิตเพราะจิตเป็นจิตศีลเนี่ยมันจิตเบามันจิตกุศลจิตบุญจิตทานจิตศีลมันจิตเรามันจิตธรรมะมันที่จิตเราตัวธรรมะจิตเบาเนี่ยจิตศีลจิตเบาจิตทานจิตศีลจิตก็คือจิตคือธรรมถ้าจิตมารวมไปที่จิตคือธรรมะแล้วเนี่ยจิตเราจะรู้สึกเหมือนจิตมีคุณธรรมไอ้จิตคุณธรรมเนี่ยมันจิตสะอาดจิตสงบจิตบริสุทธิ์จิตเราไอ้จิตเนี่ยมันจิตมาจากคนทำบารมีไว้คนเราทำบารมีไว้เขาก็ทำบารมีต่อทำให้จิตสะอาดบริสุทธิ์ไม่ใช่มายึดมั่นถือมั่นต่อมาถือดีอวดดีต่อไอ้เรื่องมานั่งเอาว่าศาสนาของเราของพวกเราคุณเข้าใจศาสนาแบบไม่รู้จักหนักจากเบาของคุณเองก็ตามใจคุณเถอะแผ่นดินนี้ไม่ใช่ของใคร
แผ่นดินนี้อาศัยเกิดสัตว์โลกมาอาศัยแผ่นดินเกิดมันก็เหมือนกันทุกคนต้องอาศัยแผ่นดินเกิดในดินมีน้ำมีธรรมชาติคุณได้อาศัยธรรมะก็เช่นเดียวกันศาสนานี่ไม่ใช่ของใครหรอกมันเป็นสถานที่ปฏิบัติคือชาติเกิดของเราเมื่อเราเกิดมาอยากมีกินก็รู้จักทำมาหากินรู้จักทำดีให้เรามีกินอดกั้นอดทนทำดีขยันหมั่นเพียรทำสุดท้ายก็รู้จักทำมันก็มีกินขึ้นมาบุญก็เช่นเดียวกันไม่ใช่เรามาเป็นพุทธศาสนาพุทธบริษัทแล้วเราเป็นคุณบุญแล้วถ้าไม่ทำมันจะมีกินไหมแล้วเราทำไม่เป็นมันอดไหมคนมันไม่ได้รวยง่ายๆคนไม่ใช่ไม่กินง่ายๆแต่มันต้องอยู่ทุกวันก็อยู่กับทุกไปทุกวันมันอยู่แบบไม่สุขเลยสักวันเดียวนี่แหละมันอยู่ด้วยความไม่เข้าใจอยู่ไงเกิดเป็นคนเนี่ยมันต้องรู้จักทำรู้จักอยู่รู้จักทำรู้จักคิดรู้จักใคร่ควรมันก็เป็นเหตุผลแต่จะทำง่ายๆนั้นพุทธศาสนานี่มันคือแผ่นดินใกล้ยุบตัวลงแล้วในการข้างหน้าพุทธศาสนาถูกประมาเหมือนแผ่นดินเนี่ยดอนเนี่ยมันจะลุ่มมันจะดอนมันมีจุดศูนย์กลางของมันมีจุดโน้มถ่วงของมันเนี่ยมันมีเนี่ยขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้มันมีความร้อนมันมาจากธรรมชาติภายนอกมันมีเหตุมีผลของมันแผ่นดินเนี่ยมันมีขั้วโลกเหนือใต้มีแกนตกวันในแกนโลกมันจะเอียงปั๊บน้ำมันก็เป็นจุดศูนย์ถ่วงน้ำมันก็พลิกโลกนี่พลิกปั๊บไฟเนี่ยมันอยู่ข้างในมันจะพุ่งขึ้นมาแผ่นดินสูงเนี่ยมันจะต่ำไอ้ต่ำจะสูงจะยุบตัวสัตว์โลกจะเดือดร้อนนั้นเราเองเนี่ยรู้จักธรรมชาติกฎของกรรมนี้ไว้ว่าโลกเนี่ยศาสนาเนี่ยมันยังมีธรรมชาติของมันที่ไม่เที่ยงทำไม่เที่ยงโลกไม่เที่ยงแต่เป็นสัจธรรมเราจะทำอะไรให้หนักให้เบามันอยู่ที่เราไม่เกี่ยวกับโลกนี้เราควรอยู่ในโลกนี้ที่ควรอาศัยมันให้เข้าใจแล้วเราก็ไปด้วยกฎธรรมชาติของเราคือจิตเบา จิตเบาจิตใจจิตสะอาดจิตไม่ขุ่นมัวสมองจิตบริสุทธิ์นี่เป็นจิตเราไอ้จิตเราเนี่ยเขาเรียกจิตกุศลจิตบุญจิตกุศลจิตนี่มันมีสติสมาธิอินทรีย์ฌานเข้าไปผสมอยู่ด้วยเรียกจิตฌานไอ้จิตฌานเนี่ยมันจิตบุญฌานเนี่ยเป็นตัวสมาธิที่เป็นตัวทานตัวศีลเป็นตัวกุศลจิตเป็นจิตสมาธิเราเข้าใจจิตสมาธิเกิดจากศรัทธาเราปัญญาเราทิฏฐิเราเกิดจากกรรมของเราได้เหตุผลของการใช้ทานที่ศีลเป็นกุศลจิตเป็นบุญเราเป็นสติสมาธิเป็นตัวธรรมชาติจิตล้วนๆในตัวสติสมาธิอินทรีย์เนี่ยจิตบุญจิตกุศลนะเรื่องจิตนะไม่ใช่เรื่องของบุคคลสัตว์บุคคลนะเรื่องจิตนะไม่ใช่เรื่องสัตว์บุคคลตัวตนเรื่องกรรมใครกรรมมันนะเรื่องใครเรื่องมันนะไม่ใช่เรื่องมึงอวดกูอวดตนไม่ใช่นะกรรมใครกรรมมันนะเรื่องเนี้ยนั่นหลักธรรมเนี่ยมันเรื่องมึงเรื่องกูอย่างนั้นอย่างนี้เสียเวลาใครยังไงก็เรื่องของเขาเถอะเอาเรื่องของเราให้รอดเถอะนะเราจะรวยหรือเราจะจนใครก็แบ่งเรากินอ่ะจนอ่ะมันไม่มีใครให้เรากินก็ต้องหากินเองเราหิวแล้วหากินเองเคี้ยวเองกลืนเองสุขภาพร่างกายแล้วก็เป็นของเราเองมันเป็นสัจธรรมนะไอ้เรื่องเหล่านี้โลกนี้มันเป็นมารยาธรรมไอ้จิตหนักจิตเบาเป็นของเราเรื่องสตินี่เรื่องสติอินทรีย์ฌานนี่ฌานนี่ในรูปฌานอรูปฌานนี่เรื่องจิตละเอียดมากนะเรื่องเนี้ยเรื่องกุศลจิตเรื่องจิตเบาจิตบุญนะธรรมะไม่ใช่เรื่องเอามาโม้อวดคุณพิเศษไม่ใช่ใครจะรู้จิตไหนเก่งจริงมารู้จิตอาตมาหน่อยเถอะนะมานั่งรู้จิตข้าพเจ้านึกจิตข้าพเจ้าเป็นยังไงจิตใครจิตมันคนปัญญาอ่อนก็ว่าเขารู้จิตท่านไม่มีใครรู้จิตใครได้จริงหรอกรู้จริงป่านนี้มันก็สบายกันแล้วเนี่ยรู้จริงไม่ต้องมานั่งอวดตัวตนกันหรอกเพราะรู้อยู่แล้วเนี่ยท่านดีท่านก็ต้องเป็นคนที่ได้ให้คุณเขาอาศัยดิไอ้นั่งรู้อวดดีแล้วไปนั่งรู้อะไรรู้อวดดีไอ้นี่ไม่ดีก็อวดดีทุกวันคนเนี่ยรู้ไม่จริงมันก็อย่างนั้นแหละโลกมารยาปั้นแต่งกันไปจิตหนักจิตเบาจิตดีไม่ดีมันจิตเราเอาเรื่องจิตเราให้มันเป็นจงเข้าใจจิตเราเอาไว้ลูกหลานเอ้ยจิตเราไม่ดีไปทำให้มันดีนะถ้าไม่ดีจะหมดวาสนาบารมีใบบุญที่จะได้จากมนุษย์สมบัติมันจะไม่ได้นะมันจะเป็นมนุษย์วิบัตินะทำจิตได้ผ่องแผ้วทำจิตให้เบาให้ใสสะอาดนะลูกหลานเอ้ยอย่ามัวแต่ไปยึดมั่นถือมั่นนะหลักทานหลักศีลหลักภาวนาหลักสติสมาธิอินทรีย์หลักกุศลจิตเหล่านี้ต้องรู้นะหลักฌานไปถึงหลักญาณเป็นศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิทีเดียวนะหลักธรรมได้ลงตระจิตนะให้เคารพในธรรมไม่ใช่มาอวดสมถะวิปัสสนามันไม่ได้เรื่องหรอกมันคนละเรื่องกันเกิดมาจากไหนไม่มีใครรู้มาเอานั่งอวดตัวอวดตนฉันหมดกิเลสแล้วฉันไม่มีธรรมะฉันนั้นมันไม่จริงหรอกไอ้คุณมัวของคุณไอ้เศร้าหมองของคุณเนี่ยมันเป็นของคุณเองคุณมาจากคุณมัวเองคุณก็ต้องคุณมัวต่อไปถ้าคุณมาแล้วรู้จักคำว่าทำให้มันใสสะอาดมันก็ใสสะอาดกลับไปใจใครใจมันจิตใครจิตมันรู้เองเห็นเองดูคนเนี่ยมันดูที่นิสัยเลยนะจิตใจนิสัยคนเนี่ยมันบอกนะถึงความรู้สึกคนน่ะ
กรรมมนุษย์เนี่ยมันคือกรรมอยู่ดีเนี่ยคือมโนกรรมนิสัยความรู้สึกอ่ะนั้นสัจธรรมนี้ลูกหลานต้องทำความเข้าใจไว้ด้วยเอาละดูจิตเจ้าของถ้ามันขุ่นต้องแก้ขุ่นมัวสมองต้องแก้นะใช้ทานที่ศีลใช้ศรัทธาปัญญาให้เป็นนะขุ่นมัวสมองมันไม่ละเอียดเลยมันหยาบมันหนักมันทุกข์มันบอกไม่ถูกมันโรคประสาทโรคจิตกินเรามันเป็นขันธ์ทุกข์นี่แหละไปศึกษาธรรมะสติสัมปชัญญะรู้สึกช้าให้จิตมันรู้สึกมันมีสติอินทรีย์ปรากฏชัดเป็นฌานปิติสุขจิตมันจะเบาจิตเบาเนี่ยมันจิตบุญนะจิตบุญเนี่ยมันบอกไม่ถูกแล้วจิตนี้จะไม่หลงโลภนะจิตเนี่ยมันประภัสระของมันด้วยธรรมชาติของมันได้เลยนะจากที่มันบำเพ็ญบารมีใส่ตัวมันทานบารมีศีลบารมีขันติบารมีสัจจะวิยะบารมีอธิษฐานบารมีจิตตติขาแล้วเนี่ยทานปรมัตถ์ทานบารมีทานอุปทานปรมัตถ์พระนัตถบารมีศีลบารมีศีลปรมัตถบารมีกุศลจิตศรัทธาสัจจะนิฌานนี่มันเป็นธรรมชาติธรรมภายในเท่านั้นแหละธรรมนี่มันจิตหยาบจิตละเอียดมันจิตละเอียดจิตหยาบจิตหยาบก็คือจิตทุกข์จิตหนักจิตนี้มีโมหะโลภะเยอะเป็นอัตตาเป็นตัวของกูหลงโลภไอ้นี้จิตชั่วไอ้จิตนี้ชอบยกตนข่มท่านดูถูกท่านนินทากาเลขี้โม้กุยโตนบ้าตัณหาบ้ากิเลสมันจิตเราเนี่ยเป็นกรรมลามกจิตเราใจเรารู้สึกตัวกูเนี่ยเป็นพวกพยามารมันมาจากไหนไม่รู้มาอวดกลางอวดเก่งอวดแน่บังคับบัญชาเขายังไงเนี่ยงานเอาเปรียบเขาดูถูกเขาเราอย่าเป็นคนเพ้อเจ้อกับชาติเกิดของตัวเองเราทำจิตเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ให้จิตเราดีเนี่ยจนจิตมันมีคุณธรรมเนี่ยถ้าใครทำได้บุคคลนี้จะได้เป็นอริยชนเป็นคนที่ช่วยตัวเองได้แล้วเป็นคนทำจิตตัวเองให้ผ่องแผ้วผ่องใสได้แล้วคนนี้เป็นอริยชนคนโง่คนขาวก็เนี่ยซ้ำเติมตัวเองเข้าไปเกิดมาศาสนาดีศีลดีทำเข้าไปศรัทธาปัญญาวิปยุตศรัทธาปัญญาวิปราชมิจฉาทิฏฐิจิตหนักหลงโลภแล้วก็บอกตัวเองมีศีลมีธรรมหมดกิเลสไปนิพพานแล้วเอาธรรมะลากไปนิพพานไม่รู้นิพพานหรืออันตรพานธรรมะมันเป็นข้อปฏิบัติเหมือนคุณปลูกข้าวบนแผ่นดินมีน้ำท่าคุณได้ข้าวไปกินเป็นของคุณต้นข้าวอยู่ในนาดินอยู่ในนาน้ำอยู่ในนาไปไม่ได้กรรมเนี่ยคุณเอาแค่กรรมไปกรรมเนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งอื่นนะสิ่งอื่นเอาไปไม่ได้คุณต้องเอากรรมคุณไปเองสัจธรรมเนี่ยสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วไม่จะเป็นไปตามธรรมะของพระเจ้าไม่จะมีธรรมพระเจ้าแล้วมันจะประเสริฐเสมอไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกจิตคุณใจคุณนิสัยคุณกรรมของคุณเป็นของคุณก็เรียนรู้ตัวนี้ให้มันเป็นซะนะมันอย่าไปเพ้อเจ้อหลักศาสนาไม่ว่าศาสนาไหนอย่าไปเพ้อเจ้อนะศาสนาคือแผ่นดินนะศาสนาคือน้ำกับแผ่นดินนะคุณของพ่อของแม่นะดินคือพ่อน้ำคือแม่มีอากาศธาตุมีเตโชธาตุเป็นไฟธาตุเนี่ยมันทำให้การเจริญเติบโตนี่ไอเราเป็นชีวะอาศัยเกิดอยู่นี่มันเป็นเรื่องเหตุเป็นผลนะจิตหนักจิตเบาให้เข้าใจไว้จิตหนักจิตเบาจิตบริสุทธิ์ที่บริสุทธิ์จิตละเอียดจิตหยาบมันจิตเราถ้าจิตละเอียดเนี่ยถ้าเราจะรู้สึกมันจิตเราเบาจิตเบาเนี่ยมันเบาก็คือเบามันดีเนี่ยมันเบาๆเนี่ยจิตมันเบาสบายมันไม่หนักจิตไม่หลงโลภมันไม่หนักถ้าจิตหลงโลภมันจะหนักมันจะเครียดมันจะอึดอัดมันจะคับแค้นมันจะมีความรู้สึกมันไม่ดีเลยไม่สบายจิตสบายใจมันนี่จะเรียกว่าจิตชั่วถ้าจิตชั่วจิตจะกังวลไปเรื่อยมันเป็นโรคจิตกังวลไปเรื่อยกังวลไปสารพัดกังวลเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวโลภหลงเดี๋ยวมันฟุ้งซ่านมันบอกไม่ถูกไอ้จิตนั้นจิตธรรมารมณ์มันมีอารมณ์มันแปรปรวนไปเรื่อยไอ้จิตนี้จิตประสาทจิตบ้าจิตเราเองนั่นไม่จิตใครก็ฉันพูดฉันไม่ได้ไปด่าใครสอนให้คนเรารู้ความจริงในตัวเองเท่านั้นถ้าจิตเราขุ่นมัวสมองมันจิตหนักจิตจะเป็นโรคจิตโรคประสาท